อนเพราะเห็นผีจริงเหรอจากที่เพื่อนๆทุกคนนะครับเคยดูละครดูในภาพยนตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังผีอะไรก็แล้วแต่ก่อนที่จะมีผีปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็จะมีเสียงหมาหอนมันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเวลาที่มีหมาหอนก็จะมีผีออกมาในฉากต่อไปซึ่งจุดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยหมอก็ขอไม่พูดถึงดีกว่าก็ขออ้างอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ดีกว่าครับผมซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสุนัขนะครับเขามีความสามารถในการรับรู้คลื่นเสียงความถี่สูงได้ดีกว่ามนุษย์ไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุนะครับเสียงกระดิ่งเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาเกิดความรำคาญเขาจึงต้องแสดงออกมาในลักษณะของการเห่าหอนนอกจากนี้แล้วนะครับยังรวมไปถึงพฤติกรรมบางอย่างที่เขาต้องการจะสื่อสารกับสุนัขที่อยู่ห่างไกลนะครับทำให้มีการหอนเพื่อเป็นการส่งข่าวหรือส่งสัญญาณหรือเป็นพฤติกรรมอีกทางนึงที่เขารู้สึกว่าเขาเหงานะครับหรือว้าเหวห่างไกลจากเจ้าของเหมือนการแสดงความคิดถึงอย่างหนึ่งนี่แหละก็คือเห่าหอนในช่วงยามวิกาลขึ้นมาไม่ได้เป็นการเห็นผีแต่อย่างใดนอกจากนี้แล้วเนี่ยนิสัยประจำสายพันธุ์ก็มีส่วนเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นไซบีเรียนนะครับเขาจะมีนิสัยที่ชอบหอนมากกว่าเห่าดังนั้นจากคำกล่าวที่ว่าหมาหอนเพราะเห็นผีตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วจึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด